ถ้าต้องการทำธุรกิจในการเรียนรู้ครั้งสมัยฉันก็รู้สึกว่ากลัวเช่นกันงานชิ้นใหญ่ย่อมเป็นออกเป็นงานชิ้นเล็กๆคำที่มีการออกเสียงหลายแบบในภาษาจีนฉันเลือกคำที่ใช้บ่อยที่สุดวันนี้มีแค่18คำแต่มันมีทั้งหมด44การออกเสียงค่ะแต่คนนี้ดูเหมือนอายุ4-15 ปีเขาถูกเรียกว่า少年少年ผู้หญิงคนนี้มีอายุไล่เลี่ยกันถูกเรียกว่า少女少女เพราะเขาไม่มีประสบการณ์ชีวิตเพียงพอดังนั้นพวกเขา年少无知年少อายุน้อยกว่า无知ไม่มีความรู้นี่คือแอปเปิล少年有5个少女有2个少女的苹果比少年少น้อย这7个苹果多少钱多少钱ราคาเท่าไรค่ะ少年少女年少少多少放产铺不来有你呢少年和少女去买苹果总共花了多少钱呢由于他们年少店家就说不要钱他们分苹果少年有5个少女有2个少女的苹果比少年少จริงมีแม่นางใหญ่2สายหนึ่งในนั้นเรียกว่า长江长江尺子长书签短长短长ผู้นำขององค์กรเมื่อพ่อแม่มีลูกพวกเขาถูกเรียกว่า家长家长ถ้าเด็กซนครูจะว่า请你的家长来一下请你的家长家长家长糟糕了ผู้นำของฝ่ายเขาถูกเรียกว่า酋长酋长为作为女人作为母亲作为老师作为แสดงความรับผิดชอบ作为母亲ทำไมถึงทำร้ายลูกสาวนะ母亲แม่ภาษาเขียน为了ผู้ปกครองหรือคู่ค้าบางคนจะบอกว่า我这么做还不是为了你为了你为了你我这么做还不是为了你ถ้าเรามีความสุขก็พูดว่า太欢乐了欢乐欢乐ก็พูดว่า快乐快乐咦哪传来的音乐声音乐声音乐你喜欢哪种音乐你喜欢哪种音乐音乐ตัวอย่างเช่นเราเขียน一行字นี่คือปริมาณถ้าคน2คนทำงานประเภทหนึ่งก็ว่า我们是同行เช่นเวลาเราเดินพูดว่า步行นี่คือ人行横道人行横道让你躺ไม่ได้ก็พูดว่า
不行，不行，不行。太老婆啊，你真行，你真行。城市一代拖埋，คนทำสิ่งนั้นได้ยังไงนะ？你真行，哦，你真行。แสดงชอบ好学，好哭，好学，好哭。他有很多爱好，爱好，爱好啱阿啲咧。ที่สองว่ายัง好人，生活好，准备好了。好人，生活好，准备好了。好快，好快，เร็วจัง。好烦，好烦，好烦，น่ารำคาญ。คุณเห็นหนังสือของฉันไหม没有，没有，没有。洪水淹没了村庄，淹没，淹没。大海淹没了小船。不要说淹没，这是淹没，淹没。可能台湾冇好，它很温和，它很温和，温和。干在枯松稀泥，看起来很柔和，柔和，柔和。อธิบายความสำคัญของสองคน我和他不合，我和他不合หมายความว่าฉันกับเขามีความขัดแย้งเราทะเลาะกัน但现在和好了和好和好ผู้หญิงญี่ปุ่นสวมใส่คิโมโนเรียกว่า和服和服跟我学英文กับภาษาไทยคำว่าและ我和你我和你工人和农民工人和农民一唱一和一唱一和มีแต่3คนและแต่2คนจู่โจมแต่คนอื่นเธอก็ร้องไห้และพูดว่า他们俩一唱一和的欺负我一唱一和在奶粉里和点糖和点糖小朋友撒尿和泥和泥和ผ่อนแห้งหัวสิ่งที่เปียก胡打麻将赢了胡牌胡牌胡啦胡啦เด้อครั้งนี้ฉันพูดไปแล้วเรามาทบทวนสักนิดหน่อยนะ红的红的这支笔是红的的确的确他的确没来过他的确没来过目的目的你做这件事的目的是什么你做这件事的目的是什么你做这件事的目的是什么这是一颗种子种子把它种在土里种在土里种子种在土里上แล้ว上อีกเรียกว่า重复重复ซื้อแอปเปิ้ล1กิโลกรัมกิโลกรัมนี้เรียกว่า重量重量
น้ำละคงผู้หญิงเป็นความรัก体重体重不要问体重不要问体重หมอทางการแพทย์ห้ามมี差错差错差错ความหมายว่าไม่อนุญาตให้ผิดพลาดกระดาษสองใบนี้看起来没有差别差别差别差不多差不多没有差别差不多เหมือนกันนะสถานที่ทำงานคือเมืองปักกิ่งแต่ต้องไปประชุมที่เมืองอื่นเรียกว่า出差出差นี่คือ整齐整齐เรียบร้อย整齐参差不齐参差不齐参差不齐ไม่เรียบร้อย参差不齐คุณมีนิสัยพองี้ล่ะหรือเปล่านะ午觉午觉คุณต้องเรียนรู้ที่พูดภาษาไทยไหมฉันต้องเรียนรู้ค่ะ哇我觉得你太有觉悟了觉得คิดว่า有觉悟มีความกันกังเนาะหลายดังนั้นเสื้อผ้าสกปรก衣服脏了内脏内脏อวัยวะภายใน我不爱吃内脏ฉันไม่ชอบเครื่องในอากาศร้อนมาก把电扇打开吧电扇电扇นี่คือการต่อหู扇耳光扇耳光扇他一耳光扇他一耳光啊被扇了一耳光被扇了一耳光ครั้งนี้มีหลายการออกเสียงฉันพูดไปแล้วค่ะการสอบมีข้อหนึ่งไม่รู้จะทำยังไงเรียกว่า难题难题เช่นแผ่นดินไหวร่างสึนามิไฟไหม้สิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายเรียกว่า灾难โควิดเป็นภัยพิบัติสำหรับมนุษย์ทั้งหมด全人类的灾难ถ้ามีคนพูดโกหกคำที่เขาพูดเรียกว่า假话假话假话การพูดโกหกนักเรียนมีช่วงพัก2ครั้งต่อปี假期假期วันหยุด寒假暑假寒假暑假ถ้าเราออกจากเมืองบ้านเพื่อทำงานต่างถิ่นเรียกว่า漂泊漂泊ลอยเหมือนเรือค่ะที่เมืองปักกิ่งเรียกว่า北漂ที่上海เรียกว่า沪漂การสภาพทำให้สีของผ้าออกไปเรียกว่า掉色了掉色了ครั้งที่หนึ่งแปลว่าสูญเสียคำที่สองนี่คือสีปกติเราว่าเสื้อ颜色แต่ที่นี่เราว่า色色掉色了掉色了หรือ被漂白了漂白漂白นี่คือ漂白剂漂白剂ว่าผู้หญิงหน้าตาดี她很漂亮她很漂亮漂亮คนจริงแอนก็พูดผิดออกเสียงบางครั้ง
ยอมรับว่าตอนแอนไม่รู้และแบ่งขอนทั้งไม่ได้ค่ะ 洁癖、洁癖、生肖、生肖、馄饨、馄饨、蛋挞、蛋挞、铜臭味、红袖味、花蛤、花蛤、粗犷、粗犷、嫉妒、嫉妒、晕车、晕车、心宽体胖、心宽体盘、果实累累。果实累累。妈妈，今天我累了。 ไม่เป็นไร ถ้าคุณผู้ผิดเรายังเข้าใจได้นะ สวัสดีค่ะ